คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชน King Power เข้าใจนักเดินทางแอร์เอเชียใครๆก็บินได้คุณก๊อตคะวิวสวยมากสวยจริงๆก่อนที่จะเพลินกันแบบนี้นะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคะสสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะอยู่กันที่ยอดพิมาน River Walk ค่ะถ้าพูดถึงตลาดพิมานแล้วนึกถึงอะไรเรานึกถึงตลาดดอกไม้สดที่เห็นว่าเปิดมา50กว่าปีแล้วนี่ใช่แล้วค่ะแต่ปัจจุบันนะคะเขาเอาพื้นที่แห่งนี้มาพัฒนาค่ะเมื่อก่อนเป็นโกดังเก่านะเอามาพัฒนาเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะว่ายอดพิมาน River Walk เนี่ยมีอะไรให้เราชมและชิมบ้างค่ะก่อนที่เราจะเดินเที่ยวเนาะใช่ค่ะแล้วก็ชิมอาหารอร่อยๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้บริหารที่นี่กันก่อนค่ะคุณเฉลียวปรีกลางค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้ผู้บริหารมาต้อนรับเราเองเลยต้องถามอย่างนี้ค่ะคุณเฉลียวค่ะเมื่อก่อนที่นี่เป็นอะไรย้อนกลับไปหน่อยสัก50 ปีที่แล้วมากกว่า50 ปีตรงนี้เป็นโกดังเป็นโกดังสำหรับเก็บผักผลไม้ดอกไม้ค่ะแล้วมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงมาเป็นอะไรได้ยังไงก่อนจะเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องมีแนวความคิดที่นี่ก่อนว่าเราอยากจะพัฒนาให้ตลาดดอกไม้ ซึ่งตลาดดอกไม้ของเมืองไทยเนี่ยเป็นใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกอันดับ4ของโลกใช่แต่เพียงแต่ว่าความสะอาดความเป็นระเบียบยังไม่มีเราต้องการให้มันเป็นระเบียบและสะอาดขึ้นครับหลังจากที่เรามองเห็นโกดังทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามองเห็นว่าหลังจากที่เปิดโกดังมามันมีโลเคชั่นมีวิวฝั่งตรงข้ามที่สวยงามที่เห็นอยู่นี่ใช่ครับใช่ดีมากเราก็เลยส่วนหนึ่งยังรักษาวิถีชีวิตความเป็นตลาดดอกไม้เก็บไว้แต่จะเพิ่มวิถีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพิ่มเข้าไปค่ะได้2อย่างต่อยอดอีกต่างหากเป็นไงล่ะเห็นว่าไอเดียแบบสร้างตึกเป็นสถาปัตยกรรมแบบไหนคะใช่สถาปัตยกรรมตรงนี้เนี่ยแถวนี้เนี่ยมันจะเป็นจะบ้านหม้อก็ดีคลองหลอดก็ดีตรงกระทรวงกลาโหมก็ดีก็จะเป็นโคโลเนียลหมดเลยเราก็เลยล้อโคโลเนียลมาไว้ที่โกดังอันนี้ให้มันสอดคล้องกันให้มันสอดคล้องใช่ครับเพราะนั้นตอนที่เรารีโนเวทเริ่มรีโนเวทเราขุดพบปืนใหญ่1 กระบอกตรงบริเวณนี้บริเวณโกดังที่1เราก็เลยเรียกทางศิลปากรมศิลปากรมารับเอาปืนใหญ่ไปปรากฏว่าท่านบอกว่าที่นู่นมีเยอะแล้วขอฝากไว้ที่นี่ก่อนแล้วผมก็เลยถามเขาว่าไอ้ตรงโกดังที่เราขุดพบปืนใหญ่เนี่ยมันเคยเป็นอะไรมาก่อนเขาก็เลยบอกว่าเคยเป็นป้อมปืนผีเสื้อตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1แล้วคนลุกเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเจอปืนใหญ่เราก็เลยโกดังมันไม่มีชื่อโกดังเราก็เลยตั้งชื่อโกดังให้ใหม่เลยเริ่มจากโกดังแรกเป็นเรื่องชื่อจากสยามปราการก็คือป้อมปืนผีเสื้อตอนสมัยนั้นก็เลยตั้งว่าสยามปราการจะมีทั้งหมดเนี่ย6 โกดัง6 โกดังแรกคือสยามปราการแล้วก็วิมานอโยธยาวิมานอโยธยานาวาพาณิชย์วิจิตรพระนครยอดพิมานธานีและก็บุรีสลาแบบเพราะมากเลยแล้วคล้องจองกันด้วยค่ะตั้งใจให้มันคล้องจองกันแต่ละอาคารเราต่างกันยังไงแบ่งเป็นในอาคารเนี่ยเราพยายามทำอินทีเรียส่วนกลางให้เป็นสยามปราการวิมานอโยธยาเนี่ยก็พยายามจะอินทีเรียให้เป็นกรุงศรีอยุธยาเราจะเห็นโคมไฟตรงบันไดเลื่อนเนี่ยก็จะเป็นสมัยอยุธยานะครับนาวาพาณิชย์ก็คือจะเป็นยุคกรุงธนบุรีก็จะเห็นว่าเป็นประกับไม้ในการตกแต่งภายในนะครับวิจิตรพระนครกับยอดพิมานธานีเป็นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็อาคารสุดท้ายเป็นบุรีสลานี้เป็นกรุงเทพมหานครเห็นไหมคะได้เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะสะท้อนประวัติศาสตร์ที่เราแบ่งเป็นแต่ละโซนเนี่ยในแต่ละโซนเรามีคอนเซ็ปต์ไหมคะว่าร้านในนั้นจะต้องเป็นอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องร้านที่จะเข้ามาแต่ละร้านเนี่ยก็ต้องตกแต่งให้มันเข้ากับธีมของภายในอยู่แล้วเราต้องให้ใครที่เหลือไปให้พยายามบังคับไปตรงนั้นเหมือนกันอยากจะบอกว่าเดินเข้ามานะร้านตรงนี้นะจะเป็นร้านอาหารที่วิวสวยที่สุด
ครับขอบคุณ นะคะ ยามเย็น อ๋อ นะ ใช่ วิว ใช่ ดี มองออกไปนี่สวยมาก เพราะเราจะเห็นเป็นภาพเป็นวิวพาราโนมา จะเห็นเป็น180 องศานี่ระนาบอย่างนี้เลยสวยจริงๆค่ะนะคะ กับวิถีชีวิตริมน้ำด้วย ใช่ครับ นะคะ สร้างมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแต่ว่าอย่างคุณเฉลียวบอกว่าก็ยังคงความเป็นตัวตนเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิม ใช่ครับ เรา ก็ รัษา จะเห็น ไว้ยังไง ก็จะเห็นว่าในส่วนของ River Walk เนี่ยก็จะเป็นแบบไฮโซมาก อืม แต่ในด้านตลาดก็ยังค้าขายยังรักษาวิถีชีวิตในการค้าดอกไม้ผักผลไม้เก็บไว้ อืม แต่เพิ่มความสะอาด เพิ่มความสะดวก เพิ่มความสบายของผู้ค้าและผู้ขายเท่านั้น อ๋อแสดงว่าเราก็ทำงานร่วมกับชุมชนด้วย ใช่ครับ ตรง ใช่ นี้เรามีโครงการต่างๆ ที่เรา ทำร่วมกัน ทำร่วมกัน ใช่ เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมกัน ใช่ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ไง ใช่ อย่างที่บอกเป็นไงล่ะอยากเดินดูละ แล้วในอนาคตอัน ค่ะ ใกล้นี้ถ้ารถไฟฟ้าสถานี MRT ค่ะ สถานีสนามชัยซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของฝั่งพระนครเสร็จ ค่ะ ตรงนี้จะสะดวกมากห่างจากสถานีแค่ 20 เมตร แต่นิดเดียว นิดเดียว คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราสองคนพาไปดูทั้งหมด 6 โซนเลยนะพาคุณผู้ชมไปดูทั้งชั้น 1 ชั้น 2 เลยค่ะ